เขียงไหว้แล้วใช่ไหมเพื่อนก็ไหว้ดิไหว้ตาไหว้ยายเอาไหว้วันนี้วันที่อะไร15 เดือน 8ศาสตร์จีนนะคะพระพิฆเนศสังสรรค์พี่น้องวันศาสตร์จีนนะคะไปหาดไฟอ่ะเห็นพระพิฆเนศอยู่ใหญ่มากเราดูแบบร้านอะไรทำไมเขาสั่งพาบิลลี่มาอีเกียไทยแลนด์นะคะมาเที่ยวอีเกียไทย